ทำไมเป่าปุ้นจิ้นไม่ชอบทำงานตอนเช้าเพราะว่าเป่าปุ้นจิ้นเป็นคนเที่ยงธรรมกันไว้ดันเปิด6 โมงเช้านะครับ สินค้าจากสปป.ลาวมีหอยมีปูนานะครับ